Good morning, everyone. It's good to be here with you again this morning. ได้ขอบพระเจ้าที่ได้อยู่กับเราอีกครั้งหนึ่งในเช้าวันนี้ครับ I don't know about you, but I had fun yesterday. ผมไม่รู้ว่าเราสนุกไหมแต่วันนี้ผมสนุกมากเลยครับ You are such a great group of people. พวกเราเป็นกลุ่มที่สุดยอดที่สุดตั้งแต่สอนมาไม่เคยมีกลุ่มไหนที่แปลกประหลาดเหมือนนี้มาก่อน And I just love being here. อาจารย์บอกว่าชอบมากเลยนะอยู่กับคนที่อยากเรียนเนี่ยชอบมากเลยนะครับ So yesterday we talked about leadership. เมื่อวานนี้เราพูดเกี่ยวกับเรื่องการเป็นผู้นำ And we tried to move into an understanding of what is servant leadership. เราพยายามที่จะเคลื่อนพี่น้องพาพี่น้องไปสู่จุดที่ถึงความหมายของคำว่านะครับการเป็นผู้รับใช้แบบรับใช้คนอื่นเนี่ยมันคืออะไร A servant leader is a leader who is compelled by the unshakable desire to serve. ผู้รับใช้ที่รับใช้คนอื่นเนี่ยจะถูกผลักดันและขับเคลื่อนด้วยนะครับเป้าหมายที่ไม่สามารถสั่นคลอนได้ And the first major point was แล้วก็สิ่งแรกของผู้ที่เป็นผู้รับใช้แบบผู้รับใช้คืออะไรครับคิดถึงคนอื่นก่อน think others first. Okay. คิดถึงคนอื่นก่อน And I noticed that most of you have come back today. ผมรู้ว่าส่วนใหญ่นะครับได้กลับมาเรียนอีกครั้งหนึ่ง That means you got that point. Think others first. แสดงว่าคนที่มาเรียนเนี่ยนะได้ข้อแรกไปแล้วเข้าใจข้อแรกเลย If you get that one, then the others will come a little easier. ถ้าท่านคิดถึงคนอื่นก่อนได้รับหลักการนี้ไปข้อต่อไปก็จะง่ายขึ้นเยอะ The next point was ข้อที่สองคืออะไรนะคาดหวังสิ่งที่ดีที่สุด expect the best. Expect the best. Yeah. And the third point was ข้อสามคือตอบสนองด้วยความกล้าหาญ respond with courage. Respond with courage. Yeah. Okay, very good. So now we're going to begin and to talk about accepting responsibility. ต่อไปเราดูข้อ4สำคัญมากนะครับยอมรับหน้าที่รับผิดชอบ Now it's easy for the leader to accept credit when things go right. ยอมรับหน้าที่รับผิดชอบอาจารย์บอกว่าเป็นสิ่งที่ง่ายถ้าเราจะนะครับรับหน้าได้หน้าเนี่ยง่าย But it's a little bit more difficult to accept responsibility when things go wrong. แต่ว่ามันเป็นเรื่องยากนิดหน่อยนะเวลาอะไรที่มันผิดพลาดไปแล้วเนี่ยเราไม่ค่อยอยากรับนะครับเราอยากรับแต่หน้าแต่ไม่อยากรับนะความรับผิดชอบ Let's see what we mean by accepting responsibility. We'll start with the little video clip. เราจะมาดูว่าความบอกว่ายอมรับความรับผิดชอบคืออะไร in the work of those they lead. In other words, they accept responsibility. เรายอมรับความรับผิดชอบ Unfortunately, too often weak leaders look to shame and blame others when things go wrong. หลายครั้งนะครับหลายคนก็ Fear can cause ประนามคนอื่นว่าคนอื่นเมื่อเกิดสิ่งที่ไม่ดีเกิดขึ้นเลือดแตกเพราะว่าคนนั้นหนักเกินไปอะไรพวกนี้นะครับเพราะว่าเข้าไป fails to meet the expectations. ว่าคนอื่น Where the team fails to hit an important goal, strong leaders ask, คาดหวังสิ่งยิ่งใหญ่นะครับ or impede this outcome. แต่ปรากฏว่า What lessons can I learn from นะครับ this? ไม่เป็นไปดังที่คิดเนี่ยจะทำยังไง Answering นะครับ hard ว่าคนอื่นหรือว่าเรียนรู้ needs to bring นะครับ influence. แล้วก็ The key to ยอมรับ accepting ความรับผิดชอบ responsibility is intentionality. It begins with a willingness to own your role. If you're the leader, the results rest on you. Remind yourself often, I own this. ให้เตือนตัวเองบ่อยๆนะครับว่าเรารับผิดชอบเรา You encourage others to do มี the ส่วน same. ทำอะไรของเราเนี่ยอย่าไปว่าคนอื่นนะให้รับผิดชอบเต็มๆไปนะครับ Another key to accepting responsibility is having a willingness to admit มีวิ this. ธีหนึ่งก็คือ Face it. ในการเรารับผิดชอบคือยอมรับความผิดพลาด If you will own it when you drop the ball, it can pave the way toward improvement. Finally, when you hit your ยอมรับความ targets, ผิดพลาดเพื่อจะ be sure to get ทำให้ดีขึ้นกว่าเดิม Success is a team effort. ยอมรับความผิดชอบก็คือว่า Care enough to appreciate ชื่นชมคนอื่นเมื่อคนอื่น things go well. นะครับทำสิ่งที่ดี People really don't want to follow a leader who takes all the credit. ไม่ใช่ผู้นำรับ If you want to be known as หน้าอย่างเดียวนะลูกน้องก็ซวยไปนี่ไม่ใช่ own your role, admit your mistakes, and give praise. โอเคนะครับ A leader's response to failure reveals his character. Integrity-based leaders know that if it happens on their watch, they own it. Conversely, when things go well, they're quick to share credit.
Great leaders possess a wonderful blend of responsibility ความผิดเนี่ยรับเองนะความชอบเนี่ยแบ่งคนอื่นมั่ง People see their leader accept responsibility. Okay. So the leader or accepting responsibility is about ownership. การยอมรับความรับผิดชอบเนี่ยนะเป็นเรื่องที่เขาเรียกว่าเป็นส่วนของเราเป็นความรับผิดชอบเป็นส่วนตัวของเรา Now, yesterday we talked about the fact that we are stewards and the Lord is the owner. เมื่อวานนี้เราพูดถึงไอเดียบอกว่าโบสถ์เนี่ยนะครับเราเป็นแค่ผู้อารักขาแต่เจ้าของโบสถ์เนี่ยที่จักรคือพระเจ้าผู้เป็นเจ้าของคือพระเจ้า So when I use the word ownership here, I say owning your role. วันนี้อาจารย์พูดถึงว่าความเป็นเจ้าของที่จะเน้นในความรับผิดชอบเนี่ยความรับผิดชอบเนี่ยไม่มีใครเป็นเจ้าของเราเป็นเจ้าของเอง The steward owns the responsibility. The leader owns the responsibility. ผู้อารักขานะครับเป็นผู้ที่นะครับรับผิดชอบเกี่ยวกับหน้าที่ของเขา So if something goes wrong and while you are the leader, you need to accept the responsibility. อย่างเช่นถ้าเราเป็นผู้นำเนี่ยบางสิ่งบางอย่างมันผิดพลาดไปไม่ถูกต้องเนี่ยเราต้องกล้าหาญที่จะรับความรับผิดชอบเต็ม And even in the world, people understand that. ไม่ว่าในโลกของคนที่ไม่รู้จักพระเจ้านะครับที่เขายอมรับนับถือกันก็ผู้นำก็เป็นแบบนี้ยอมรับความผิดพลาด That's why leaders in governments all around the world, when they have made a mistake, the people say, resign. อย่างเช่นนั้นในโลกนี้เนี่ยนะผู้นำไม่ว่าจะเป็นผู้นำของประเทศเนี่ยนะทำอะไรผิดพลาดเป็นผู้นำทำอะไรผิดพลาดเนี่ยประชาชนก็บอกว่าลาออกซะนะครับให้รับผิดชอบด้วยการลาออก Because they expected them to succeed. เพราะว่าคนประชาชนเนี่ยมองว่าผู้นำจะต้องประสบความสำเร็จนะถ้าผู้นำผิดพลาดก็รับผิดชอบ So as leaders, we want to accept the responsibility of what takes place under our leadership. เพราะฉะนั้นในนั้นเราเป็นผู้นำเนี่ยต้องกล้าที่จะรับผิดชอบนะครับสำหรับสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นนะครับในการภายใต้การนำของเรา Now, not all leaders do this very well. แต่ว่าไม่ใช่ผู้นำทุกคนจะทำแบบนี้ได้ดีนะครับ Sometimes leaders, when things go wrong, they blame others. นะมีบ่อยครั้งที่ผู้นำหลายคนนะเวลามีความผิดพลาดเกิดขึ้นก็ว่าลูกน้องนะครับว่าคนอื่นแต่ไม่เคยว่าตัวเองเลย But when their team has accomplished and got success, then they take the credit. แต่ว่าเมื่อหลายๆอย่างเป็นไปได้ดีสวยงามลูกน้องทำงานได้ดีมากผู้ใต้บัญชาทำงานได้ดีนะเขาก็รับหน้าเอาหน้าไปคนเดียวคนอื่นไม่ได้เลยสักอย่าง Now, leaders accept the responsibility primarily because they believe in the vision. ฉะนั้นผู้นำเนี่ยยอมรับความรับผิดชอบอย่างเต็มเปี่ยมเพราะว่าเขาเชื่อนะครับในนิมิตของเขา Not just because they've received or it's been delegated to them, but they also believe the vision. ไม่ผู้นำเนี่ยไม่ใช่เพียงทำงานเพราะถูกรับมอบหมายให้ทำงานแต่เขาเชื่อในนิมิตเป้าหมายที่พระเจ้ามีไว้สำหรับเขาจึงกล้าที่จะรับผิดชอบได้ These leaders who accept responsibility inspire others to follow them. ผู้นำที่กล้ารับผิดชอบเนี่ยจะนะเป็นแรงบันดาลใจทำให้คนอื่นกล้านะครับที่จะเคลื่อนไปกับเขาด้วยเหมือนกัน And when things go wrong, they will first look at themselves and say, okay, what mistakes have I made? ฉะนั้นผู้นำเนี่ยเวลาเกิดความผิดพลาดเนี่ยเขาจะไม่คิดถึงว่าใครทำผิดเขาจะคิดถึงตัวเองก่อนว่าเขาทำอะไรนะครับที่ก่อให้เกิดความผิดพลาดก่อน Before they shift the blame to others, they look, where have I failed in my leadership? ก่อนที่จะว่าคนอื่นนะครับลูกน้องหรือว่าคนที่ตั้งบัญชาผู้ที่เป็นผู้นำก็จะนั่งลงและคิดถึงบทบาทของตัวเองว่า What could I have done better and what can I do better next time? เขาก็จะคิดถึงตัวเองนะครับว่าคราวต่อไปจะทำให้ดีกว่านี้ได้อย่างไร Now it might be someone else's fault, อาจจะเป็นความผิดพลาดของคนอื่นจริงๆไม่ใช่ของเขา but the servant leader doesn't go there immediately. First he looks at himself. แต่ว่าผู้นำแบบผู้รับใช้จะไม่รีบไปว่าคนอื่นทันทีและจะมองดูตัวการนำของเขาก่อนว่าทำไมมันเป็นแบบนั้น Now there's
two ways to, let me put it this way. Leaders believe that their actions affect outcomes. ผู้นำเนี่ยเชื่อว่านะครับการกระทำของเขาทุกอย่างเนี่ยนะครับมีผลต่อผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้น So psychologists say that when you believe your actions affect outcomes, you have an internal locus of control. That means a locus of control where let's forget about locus of control, okay? And then I'll come back. So leaders leaders are people who know that what they do affects the outcome. ผู้นำเนี่ยจะเป็นผู้ที่รู้ว่าสิ่งที่เขาทำจะมีผลต่อนะครับผลลัพธ์หรือผลงานที่เกิดขึ้นอย่างมาก So and then there are other people who live life like this. They say, I have little control over what happens. แต่มีผู้นำหลายคนก็มีความคิดอย่างนี้ว่านะครับสิ่งที่พวกเขาทำเนี่ยนะครับเขาควบคุมนิดหน่อยเองนะครับสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ค่อยเกี่ยวข้องกับเขามากเท่าไหร่ In other words, leaders make things happen, and those who are not leaders, things happen to them. You see, leaders make things happen. Others on the opposite side, people say things happen to them. They don't make it happen, it happens to them. They don't have a control. ก็ผมอยากอธิบายอาจารย์น่าจะนอนไม่พอผู้นำเนี่ยนะครับมีผลต่อสิ่งที่เกิดขึ้นนะแต่คนทั่วไปที่ถูกนำเนี่ยก็จะคิดว่าสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นกับเขาเนี่ยมันเกิดจากสิ่งที่ผู้นำทำในประมาณนี้ This is a difficult concept to translate everywhere I try to. จะบอกว่ามาถึงจุดนี้เนี่ยพอไปสอนที่ไหนก็จะต้องแบบตะกุกตะกักอย่างเงี้ยนะครับหัวข้อนี้จะเป็นอย่างนี้เพราะว่ามันจะเป็นคอนเซ็ปต์ที่ยากนิดหน่อย So I might have to find another way to explain. เขาบอกว่าเขาจะต้องหาวิธีการที่อธิบายได้ดีกว่านี้ But you'll get the point in a minute. แป๊บหนึ่งเดี๋ยวเราจะได้เข้าใจมากขึ้นนะครับ We look at the biblical example. เรามาดูนะครับตัวอย่างของพระคัมภีร์ Adam and Eve were in the garden. อาดัมกับอีฟนั้นอยู่ในสวนเอเดน And God had told Adam that they should not eat from the fruit of the tree of the knowledge of good and evil. พระเจ้าก็บอกอาดัมกับอีฟว่านะครับอย่าไปกินผลไม้ได้ทุกอย่างเลยยกเว้นต้นไม้แห่งความชั่วและความดีนั่นนะ And we find out that Eve was deceived by the serpent and she ate. แล้วก็พบว่าอีฟนั้นนะครับเอวานั้นถูกหลอกลวงโดยมารแล้วเธอก็กินผลไม้นั้น Then it said, and then she gave to Adam. แล้วไม่เพียงแต่กินเท่านั้นนะครับแบ่งให้อาดัมกินด้วย And so they heard the Lord God walking in the garden in the cool of the day. แล้วก็ได้ยินว่าพระเจ้าได้ทรงเสด็จมานะครับในสวนนั้นนะครับในตอนเย็น And it says they hid from the Lord. นะพระคัมภีร์บอกว่าสองคนนั้นก็ซ่อนตัวเสียจากพระเจ้า And the Lord God said, Where are you? พระเจ้าก็ตรัสถามอาดัมกับอีฟว่าเจ้าอยู่ที่ไหน No, the Lord knew where they were. จริงๆแล้วพระเจ้ารู้เขาอยู่ไหนแต่พระเจ้าก็แค่ถามเขาเฉย But He wanted to give them a chance to respond. ๆเพราะว่าพระเจ้าต้องการจะให้อาดัมกับอีฟเนี่ยตอบสนองให้ถูกต้องจึงถามว่าเจ้าอยู่ที่ไหน And Adam said, Well, I heard you in the garden. อาดัมก็บอกว่าพระองค์เจ้าข้าพระองค์ได้ยินพระองค์ในสวน And I was afraid because I was naked. แต่ข้าพระองค์ก็กลัวพระองค์เพราะว่าข้าพระองค์นั้นเปลือยกายอยู่ And then God said, Who told you that you were naked? พระเจ้าก็ตรัสกับอาดัมว่าใครบอกเจ้าว่าเจ้าเปลือยกายอยู่ Have you eaten from the tree that I commanded you not to eat from? เจ้าได้รับประทานหรือกินผลไม้จากต้นไม้ในสวนนี้เราห้ามไม่ให้เจ้ารับประทานนั้นแล้วหรือ And then Adam started to blame. และอาดัมก็เป็นเหมือนผู้นำเริ่มที่จะชี้ไปที่คนอื่นกันว่าคนอื่น He made it sound like he had no control. อาดัมเนี่ยทำตัวเหมือนกับตัวเองว่าตัวเองไม่สามารถควบคุมสถานการณ์ที่เกิดขึ้นได้เลย He was not
accepting responsibility. เขาไม่ยอมรับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นเนี่ยเขาเป็นส่วนหนึ่งของสิ่งที่เกิดขึ้นเขาไม่ยอมรับเขาบอกได้เมียทำเมียอย่างเดียวเลย First, he puts the blame on God. ตอนแรกเขาก็ว่าพระเจ้าก่อน The woman you put here with me. ข้อความบอกว่าผู้หญิงที่พระองค์ให้ข้าพระองค์นี่แหละเห็นไหมเขาว่าพระเจ้าแล้วว่าพระเจ้าให้สิ่งไม่ดี Then he blames Eve. She gave me to eat. และอันที่สองเขาว่าภรรยาของเขาว่าเนี่ยนะครับเธอผู้หญิงเนี่ยนะครับเมียเนี่ยไม่ดี So Adam was making excuses. ดังนั้นอาดัมเนี่ยนะครับเริ่มที่จะหาข้อ He แก้ was ตัว not accepting responsibility. เขาไม่ยอมรับเลยว่าสิ่งที่เกิดขึ้นทั้งหมดเนี่ยเขามีส่วนเกี่ยวข้องด้วยทั้งนี้เขากินเยอะกว่าอาดัมเอวาอีก Let's see if Eve does a little better. นะ Let's see if Eve does a little better. นะดูซิว่าอีฟเนี่ยเอวาเนี่ยทำดีกว่าอาดัมไหม And the Lord says to Eve, what is this you have done? พระเจ้าก็เลยหันไปหาเอวาแล้วถามว่าเอวาเจ้าแสลนไปกินทำไม And she blamed the serpent. เอวาก็เลยไปว่างูต่อว่างูเนี่ย The serpent deceived me. งูหลอกลวงข้าพระองค์ให้รับประทาน She also didn't accept responsibility. เอวาก็เหมือนกับอาดัมคือไม่ยอมรับว่าตัวเองทำผิดว่าคนอื่นต่อไปเรื่อยๆ So this represents an external locus of control. อันนี้ก็คือเป็นตัวอย่างของสถานการณ์นะครับรอบข้างที่เราควบคุมไม่ได้เราโทษสถานการณ์รอบข้างที่เราควบคุมไม่ได้ When someone says, I can't help it, somebody made me do it. บางคนก็บอกว่าผมไม่มีทางเลือกนะผมต้องทำเพราะว่าสถานการณ์มันบีบคั้นอยู่อย่างเงี้ยครับ Sometimes as Christians we fall into sin and mistakes and errors and we say, the devil made me do it. นะหลายครั้งเนี่ยคริสเตียนหลายคนเนี่ยตกอยู่ใต้การทดลองหรือได้ทำบาปเราก็ไม่รู้ตัวเองเลยแล้วบอกโอ้สถานการณ์นะครับเหมือนกับเพลงที่เป็นลูกทุ่งว่าเด็กมันอยู่เลยรวมตัวไปหน่อยอะไรพวกนั้นน่ะประมาณเนี้ย But everyone makes their own choice. นะครับแต่จริงๆแล้วเนี่ยพวกเราแต่ละคนตัดสินใจเองใช่ไหมเพราะว่าสถานการณ์เป็นไงไม่มีใครมาบีบคอให้เราทำใช่ไหมเราทำเองต้องบาป The serpent deceived Eve, but she chose to eat. มารมันมาหลอกงูมาหลอกเอวาแต่มารมันบอกไม่หลอกจะเช็ดฉกเธออย่างเงี้ยไม่ใช่ไหมก็เอวาก็ตัดสินใจเอง She could have said no. เอวาสามารถบอกกับงูว่าไม่จะไม่กิน Adam the same thing. อาดัมก็สามารถพูดอย่างเดียวกันได้ When Eve gave him, he could have said no. พออีฟเอาให้ใช่ไหมกินไปครึ่งหนึ่งแล้วนะครับอีฟมาให้อาดัมบอกไม่กินพระเจ้าบอกให้กินก็พูดได้ดิ Now, this is such an important point. There's even another biblical illustration about this. ฉะนั้นอันนี้เป็นจุดที่สำคัญมากและดีมากอาจารย์ก็อยากจะมาดูตัวอย่างเพราะมีตอนหนึ่งเพื่อจะเสริมให้เราเข้าใจชัดเจนมากยิ่งขึ้น In 1 Samuel chapter 13, ในหนังสือ1ซามูเอลบทที่Saul Saul disobeyed the Lord. ในตรงนั้นเนี่ยนะครับซาอูลเนี่ยไม่ได้เชื่อฟังพระเจ้า Samuel had told him, "Wait until I come before you make the offering." พระเจ้าบอกซามูเอลบอกซาอูลว่ารอจนกว่าเราจะมาแล้วจะถวายเครื่องบูชาให้กับพระเจ้า And Samuel got late. แล้วก็ซามูเอลเนี่ยไม่มาสักทีเพราะรถติด Yeah, that happens sometimes. บางครั้งก็มีคนอาจจะเราไม่สามารถตรงเวลาตลอดใช่ไหมครับเพราะมีนู่นมีนี่ Not only in Asia, also in the Middle East. ไม่เพียงแต่ในเอเชียเท่านั้นนะครับในสมัยก่อนนู่นรถก็ติดแล้ว You're in Thailand, I notice you are very much on time. That's good. อาจารย์บอกว่าคนไทยนี่ตรงเวลามากอาจารย์รู้ But Samuel was late. แต่ซามูเอลนี่เป็นนะครับคนทางตะวันออกกลางก็เป็น And คน so เม what น did Saul do? เพราะฉะนั้นซามูเอลไม่มาสักทีเครื่องบูชาจะต้องถวายแล้วซาอูลทำยังไง He made the burnt offering. ซาอูลก็เลยเอาเครื่องบูชา And Samuel said, "What is this you've done?" พบเริ่มจุดเท่านั้นแหละซามูเอลโผล่มาทันทีเลย And ว่า so เลยถามว่าเจ้าทำอะไรลงไป Saul said, "Oh, I saw the men scattering, so I thought we have to do this." แล้วซาอูลก็บอกโอ้พวกประชาชนและทหารก็จิตใจหวั่นไหวหมดนะก็เลยรอท่านไม่ไหวก็เลยทำในสิ่งที่ไม่ควรทำไปก่อน I felt compelled.
เขารู้สึกถูกบีบให้ต้องทำนะเพราะท่านไม่มาเนี่ยก็ไม่จะต้องทำ He was blaming the men. ก็เขาก็ว่าสถานการณ์ที่บีบคั้นเขาว่าเขาจะต้องทำเพราะอันนั้น And then another time, Saul was commanded to fight the battle and destroy the Amalekites. อีกครั้งหนึ่งพระเจ้าสั่งให้ซาอูลเนี่ยไปทำการสงครามแล้วก็ทำลายพวกอามาเลกให้หมด And what we see here is that they did not kill all the animals like the Lord had said. แต่เมื่อเราอ่านพระคัมภีร์นะครับแล้วก็ทราบว่าทหารของซาอูลเนี่ยไม่ได้ฆ่านะครับสัตว์ทุกตัวนะครับตามที่พระเจ้าสั่ง And then Samuel rebuked Saul. แล้วก็ซามูเอลผู้เผยพระชนะของพระเจ้าก็ต่อว่านะครับซาอูล And then Saul took half responsibility. ซาอูลก็เลยรับความรับผิดชอบแต่รับครึ่งเดียว He said, I have sinned. บอกว่าใช่ข้าพเจ้าได้ทำบาปและไม่ใช่ I violated the Lord's command. นะข้าพเจ้าเองก็ได้นะครับละเมิดนะครับคำสั่งของพระเจ้า And he made an excuse. แต่ว่ามีอีกนิดหนึ่งว่าขอว่าคนอื่นนิดหน่อย I was afraid of the men. เพราะว่าข้าพเจ้านะครับกลัวคนเหล่านั้น And I gave in to them. ก็เลยยอมให้เขาไป He did not accept full responsibility. คือรับเหมือนกันแต่รับครึ่งเดียวอันนี้ก็ไม่ดี So Saul is an example of how not to be a leader. คือซาอูลเนี่ยเป็นตัวอย่างของผู้นำที่ไม่มีความรับผิดชอบนะอย่างเต็มเปี่ยมเราเป็นอย่างนั้นไหมไม่บางครั้งไม่รับเลยบางครั้งรับครึ่งเดียวนะขอว่าคนอื่นหน่อยอย่างเงี้ยไม่รับเต็มอ่ะ So just let's test yourself for a moment. แล้วก็เรามาทดสอบชีวิตของเราคิดถึงตัวเรานิด We're going to give you some statements and you will see if you can agree or not. อาจารย์ก็จะพูดประโยคบางประโยคดูว่าเราเห็นด้วยหรือไม่เห็นด้วย So can you say, I accept responsibility for my effort and outcome? เราสามารถพูดได้ไหมว่าข้าพเจ้าจะยินดีรับความรับผิดชอบและผลลัพธ์ต่างๆที่เกิดขึ้นจากการกระทำของข้าพเจ้า Can you say, I willingly accept responsibility for the work of those I lead? และท่านสามารถจะพูดได้ไหมว่าข้าพเจ้ายินดีจะรับความรับผิดชอบในความผิดพลาดของบุคคลที่อยู่ภายใต้การนำของข้าพเจ้าอย่างเต็มเปี่ยม Can you say, when outcomes are not good, I look to my role in the situation first? พูดได้ไหมว่าเมื่อผลลัพธ์ไม่เป็นไปในที่เกิดขึ้นมีความผิดพลาดเกิดขึ้นท่านยินดีรับสิ่งต่างๆอย่างเต็มๆโดยไม่ได้ว่าคนอื่นท่านตอบว่านะ 100% ได้หรือเปล่า And when outcomes are good, I am quick to give praise. และตอบได้ไหมพูดได้ไหมว่าเมื่อผลงานดีท่านจะไม่รับหน้าเพียงคนเดียวแต่ท่านจะรีบคิดถึงคนอื่นก่อนชมลูกน้องก่อนนี่ที่จะรับท่านจะทำอย่างนั้นได้ไหม Okay. So let's look at the best practices for accepting responsibility. เรามาดูหลักการ3ประการที่จะทำให้เราเป็นคนที่กล้ารับผิดชอบในฐานะผู้รับใช้แบบรับใช้คนอื่น First of all, own your role. ประการที่1ก็คือนะครับยอมรับนะครับอย่างเต็มเปี่ยมในบทบาทของท่าน When you say owning your role, that means you hold yourself accountable for your responsibility as the leader. เมื่อเราพูดถึงว่ายอมรับนะครับบทบาทของท่านหมายถึงว่าท่านเป็นผู้นำท่านมีความรับผิดชอบต่อทั้งหมดนะที่เกิดขึ้นนะครับ And how your leadership affects those who follow you. แล้วก็บทบาทของท่านท่าทีของท่านคำพูดของท่านความคิดอ่านของท่านนั้นจะมีผลกระทบต่อนะคนที่ท่านนำงานที่ท่านกำลังทำอยู่ทั้งหมด So if you own your role, you will act like you own the outcome and you will get better results. ดังนั้นถ้าท่านเนี่ยรับทุกอย่างอย่างเต็มเปี่ยมว่าทุกสิ่งที่เกิดขึ้นภายใต้การนำของท่านนั้นน่ะขึ้นอยู่กับท่านนะผลลัพธ์ที่เกิดขึ้นเนี่ยจะค่อนข้างดีเพราะว่ามันเป็นเรื่องของท่านนะครับไม่ใช่ของคนที่ท่านนำ You see, if you own your own role, it will change your own level of engagement. You yourself will be more involved. เพราะฉะนั้นถ้าผู้นำเนี่ย
ทำงานแต่ทำงานกับคนอื่นแต่ว่าทั้งหมดเนี่ยเขารู้สึกว่ามันเป็นความรับผิดชอบของเขาเป็นงานของเขาเองแท้ๆเนี่ยเขาจะคาดหวังผลงานได้ในระดับที่สูงกว่าและการมีส่วนร่วมของท่านก็จะสูงตามไปด้วย You see, leadership is more than just giving directives and then standing back and watching. คือบางทีเราเป็นผู้นำนะครับการเป็นผู้นำนี่ไม่ใช่บอกว่าเรามีคนกลุ่มหนึ่งบอกว่าไปประกาศนะส่วนเราไม่เกี่ยวนะครับเราแค่สั่งอันนี้ไม่ใช่อันนี้ไม่ถือว่ารับผิดชอบอย่างเต็มเปี่ยมในบทบาทของเรา So what servant leadership does แต่ผู้นำนะครับต้องทำเหมือนกันผู้นำแต่แบบผู้รับใช้คนอื่นนั่นน่ะ it gives the direction คือแนะนำนะครับทิศทางวิธีทำให้กับคนอื่น and then follows up to see how you can help people fulfill และหลังจากนั้นคนนั้นก็ยังมีส่วนร่วมติดตามเราไปผู้นำติดตามลูกน้องไปว่าเกิดอะไรขึ้นทำอะไรบ้างเราก็มีส่วนไปกับเขาด้วย I'm not talking about micromanagement นะครับผมไม่ได้พูดถึงการบริหารงานนะครับในลักษณะmicromanagement บริหารงานแบบระดับเล็กๆ Some leaders are micromanagers บางคนเป็นผู้บริหารงานแบบให้ผู้จัดการอย่างเงี้ย They give instructions บางคนบอกให้คำสั่งไปแล้ว and then they look over the shoulder always as the person is doing the work หลังจากที่ไมโครแมเนเจอร์ให้ทำงานไปแล้วก็ไปอยู่ข้างหลังคนทำงานแล้วก็ไปดูชี้ดูว่าเขาทำอะไรต่อไปนะครับพวกผู้จัดการ That's not what I'm talking about อาจารย์ไม่ได้พูดถึงผู้นำแบบนี้ It's about seeing where your followers might need help, encouragement, and helping them along as they do the job that you gave them to do. ดังนั้นผู้นำที่อาจารย์พูดถึงเนี่ยหมายถึงคนที่มอบหมายงานให้นะครับทีมงานทำแล้วก็ยังติดตามทีมงานไปดูว่าถ้าคนไหนอ่อนตรงไหนเขาจะเสริมยังไงก็ไปด้วยอย่างนี้แต่ว่าให้คนเหล่านั้นทำงานแต่เขาติดตามไปตลอด If you own your role, you will be involved somehow to make it happen. ถ้าเรารู้สึกว่างานที่มอบหมายให้ลูกน้องทำเนี่ยเป็นงานของเราด้วยนะเราก็จะติดตามเข้าไปใช่ไหมและเราก็จะมีส่วนนะครับร่วมจนกว่างานนั้นสำเร็จรุ่งเรืองไป And it increases the level of buy-in. That means people who, when your followers see that you are keenly interested, that they get the job done well, they also will be more interested to do well. ฉะนั้นถ้าผู้นำเนี่ยมีความตระหนักถึงงานที่ตัวเองที่มอบหมายลูกน้องทำเป็นงานของเขาด้วยเนี่ยนะครับลูกน้องเองเนี่ยก็จะทุ่มเทสุดจิตสุดใจเลยนะครับในการที่จะทำงานนั้นเพราะรู้สึกว่าหัวหน้าของเราเนี่ยก็มาเห็นความสำคัญในสิ่งที่เราทำด้วย If you own the responsibility, then it will change the way you see the people and the work. ถ้าเรามีความรู้สึกว่างานที่มอบหมายนั้นเป็นงานของเราและรับผิดชอบเลยเนี่ยมุมมองของเราที่มีต่อคนที่เรามอบหมายไปทำงานหรืองานที่พวกเรากำลังทำอยู่เนี่ยจะเป็นมุมมองใหม่นะครับที่ไม่เหมือนกับที่เราเคยมีมาก่อน Any question? Do we understand this? Owning the role. พอเข้าใจไหมไอเดียก็คือว่าบางครั้งเราเป็นหัวหน้าแล้วบอกว่าไปประกาศหลังจากนั้นก็เป็นเรื่องของคนประกาศเลยแล้วแค่กลับมารายงานเราเนี่ยนะแต่ว่าอาจารย์บอกว่าโอนยูโรนี่คือว่าเราเนี่ยสั่งเขาไปประกาศแต่นั่นเป็นงานของเราด้วยนะอยู่ภายใต้เราทุกอย่างอันเนี้ยผู้นำต้องมีนะครับผู้นำต้องมีทุกอย่างขึ้นอยู่กับเราหมดเลยถ้าเป็นอย่างนั้นก็จะเกิด1 2 3นี่เกิดขึ้นนะครับโอเคมีคำถามไหมครับเชิญครับระหว่างการความรู้สึกอันนี้เนี่ยมุมกลับก็คือบางทีลูกน้องกับคิดว่าเราไม่ไว้ใจเราเป็นไปได้ไหม She's saying that sometimes you delegate someone to do something and you want to be part and you like to come along but the person might feel like he or she is not trustworthy and you are checking on him. Yes. But this is where you need to be wise, and if they don't need your involvement and you do trust them, step back, let them do their job. คืออาจารย์ถามว่าบางคนเนี่ยเราไปตามจี้งานเนี่ยเขาจะไม่ชอบเขาจะบอกว่าเราไม่ไว้ใจเขาแต่ว่าเราต้องฉลาดพอที่จะรู้ว่าบางอย่างไม่ต้องไปยุ่งกับเขาบางอย่างก็เข้าไปช่วยในจังหวะที่เหมาะสมก็จะรู้ว่าเราช่วยแต่เราไปจู้จี้จุกจิกคอยแต่ละอาจจะไม่ชอบเหมือนที่อาจารย์พูดคือไม่ได้ไปจู้จี้แบบ
ให้เขาย้ายไปอยู่ชลบุรีก็ที่อาจารย์ตอบก็คือว่าจังหวะการเข้าไปของเราที่สำคัญเนาะถ้าเขาโอเคก็ไม่เป็นไรก็ห่างๆแต่ถ้าคนนี้ก็เข้าไปในจังหวะที่เหมาะสมที่เขาไม่รู้สึกแต่เป็นไม่ได้ที่บางคนเนี่ยอาจจะรู้สึกว่าเราจู้จี้กับเขาเหมือนกันบางคนเราจะทำดีขนาดไหนเขาก็รู้สึกเราจู้จี้นะก็ส่งไปชลบุรีซะYou have to be wise and stepping in and help them, in the right time. Yeah, people. It happened to me once. มันเกิดกับอาจารย์ด้วยเหมือนกัน I told you I like computers. I know my way around a little bit. อาจารย์บอกว่ายกตัวอย่างอาจารย์เคยเกิดปัญหานี้คืออาจารย์ชอบคอมพิวเตอร์แล้วก็รู้ว่าทำอะไรเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์ได้ดี And so we were just getting the PowerPoint started in our church. นะครับก็กำลังฉาย PowerPoint อยู่ที่โบสถ์ And so I was helping the lady who was running the PowerPoint, and then I would tell her what to do, and then I would watch it and make sure she did it right. ก็อาจารย์ก็มีน้องคนหนึ่งกำลังปฏิบัติหน้าที่ดูคอมพิวเตอร์ใช้แบ่งสายใช้ PowerPoint อาจารย์ก็เป็นผู้ช่วยก็คอยดูว่าเขาทำได้ดีป่ะคอยมอง And so she was brave enough to turn around and tell me, Pastor, we know what we're doing. You have other more important things to do. Let us do it. ก็คืออาจารย์เนี่ยชอบคอมพิวเตอร์แล้วก็เห็นน้องเขาปฏิบัติหน้าที่กำลังใช้ ICT อยู่อาจารย์ก็พยายามจะยุ่งนะสมาชิกคนนั้นกล้าหาญพอที่พูดกับอาจารย์เนี่ยเฉพาะว่าอาจารย์พวกเราสามารถทำเองได้ขอบคุณมากที่อาจารย์ห่วงใยแต่ว่าอาจารย์มีสิ่งอื่นที่น่าจะทำได้ดีกว่าแค่มาดูพวกหนูนั้นขอให้อาจารย์อย่ายุ่ง So I stepped away. Okay, good. Go for it. อาจารย์ก็เลยบอกมันด่าเราเว้ยครูนั้นก็เลยทำอย่างสบายใจ And they did a good job. พวกเราทำได้ดีด้วยนะอาจารย์ไม่ต้องมายุ่งเลย That was more my problem than her จ problem. ริงๆแล้วไม่ใช่ปัญหาของน้องนะปัญหาของผมที่จะไปนะพยายามจะคิดว่าน้องทำได้ดีคนอื่นตลอดเวลา I'm always happy when people are brave to speak to the leader, and the leader is able to accept. ก็อาจารย์รู้สึกว่าเป็นสิ่งที่ดีที่ถ้าผู้ใต้บัญชาเราสามารถพูดกับเราอย่างตรงๆนะแบบนี้แล้วก็ผู้นำเราเป็นผู้นำเองก็รับด้วยความจริงใจใช่ She was not disrespecting me. จริงๆแล้วลูกน้องเขาไม่ได้ไม่ให้เกียรติอาจารย์นะแต่เขาพูดตรงๆนะครับอย่างสุภาพ She was just helping me to know everything is fine, and I really do have other things I should do. ฉะนั้นก็อาจารย์ก็รู้ว่าวันนั้นช่วยอาจารย์ได้ดีแล้วแต่จริงๆแล้วอาจารย์มีบางอย่างต้องทำมากกว่าจะไปยุ่งกับคอมพิวเตอร์นี่คือเรื่องจริง So sometimes when the temptation is there, if we are owning the job, if we are owning the responsibility, we want to make sure it's done well, but we do have to also learn how to trust. คือบางครั้งการที่รู้สึกเป็นเจ้าของสิ่งที่มอบหมายให้คนอื่นทำเนี่ยมาทำให้เราต้องยุ่งจี้นิดหน่อยเพราะเดี๋ยวให้ผลงานที่เกิดขึ้นมาเนี่ยดีใช่ไหมแต่ในขณะเดียวกันเราต้องกล้าเพียงพอที่จะไม่ยุ่งมากเกินไปหรือว่าคนที่เรามอบหมายทีมงานเขาสามารถทำเองได้เหมือนกัน And if they make a mistake, then correct later. ถ้าพวกเขาทำความผิดพลาดไม่เป็นไรเดี๋ยวแก้ได้ทุกอย่างในโลกนี้แก้ได้หมดอ่ะ Most of the time, it's not earth, it's not life, and it's not endangering anyone's life. คือการมอบหมายทำงานบางทีมันไม่เกี่ยวกับความเป็นความตายไม่เกี่ยวกับชีวิตนะมันเป็นแค่อาจจะพิมพ์ผิดบ้างหรืออาจจะกินผิดที่นะแจกไปพิมพ์ผิดที่ไม่เป็นไรไม่ใช่เรื่องคอขาดบาดตายต้องไปซีเรียสมา Anyway, use wisdom. อย่างไรก็ตามต้องขอสิทธิปัญญาจากพระเจ้าในการจัดการปัญหาต่างๆ Thank you for that question, and we'll move on. ขอบคุณสำหรับคำถามนะครับแล้วก็ข้อแนะนำเราจะตอนต่อไป Practical tips for owning your role. นะครับทิปต่อไปนะครับก็คือสำหรับการที่เรายอมรับบทบาทของเราก็คือ So, one of the things that you need to do, if you are given a responsibility and you are to lead a team, you need to clarify expectations from the one who is overseeing you. ก็คือในขณะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยถ้าเราได้รับมอบหมายทำอะไรบางอย่างนำทีมนั้นมันแล้วแต่เนี่ยเราจะต้องนะครับ
พูดถึงความคาดหวังนะครับอย่างชัดเจนนะครับให้กับหัวหน้าหรือว่าคนซึ่งเราจะต้องรายงานต่อเขานะครับ One of the things that I've seen is a big challenge for leaders is sometimes they don't know what their job description is. คือผู้นำเนี่ยบางครั้งความผิดพลาดผู้นำหลายครั้งเองคือว่าผู้นำเองก็ไม่รู้ว่าจริงๆแล้วเขาต้องทำอะไร They know they have an idea. Okay, this is my responsibility. ผู้นำอาจจะรู้กว้างๆว่านี่คือความรับผิดชอบของเรา But they don't always understand what is fully expected of them. ผู้นำไม่ค่อยเข้าใจอย่างชัดจริงๆว่าความรับผิดชอบที่ชัดเจนของเขาจริงๆคืออะไรเขารู้แค่กว้างๆ So if you have responsibility, ถ้านะครับเราต้องรับผิดชอบ it is also your responsibility to find out exactly what's expected of you. ฉะนั้นถ้าเราต้องรับผิดชอบอะไรบางสิ่งบางอย่างเนี่ยเราจะต้องรู้ว่าหัวหน้าเราเนี่ยเขาคาดหวังอะไรจากเราอย่างชัดเจนนะครับเขาต้องการอะไรนะครับจากสิ่งที่งานที่เราถูกมอบหมายให้ทำ If you are saying, "Oh, I'm not clear," ถ้าเราบอกว่าหัวหน้าบอกให้ทำนี้แต่เราไม่เคยเคลียร์เท่าไหร่ I'm not sure what they are expecting. ก็ไม่รู้ว่าผู้ที่สั่งการเรามาเนี่ยเขาคาดหวังอะไรอยากให้เราทำอะไรจริง How will you fulfill the responsibility? ๆเราจะทำให้ความรับผิดชอบนั้นสำเร็จดังที่หัวหน้าข้างบนเขาสั่งเรามาได้ยังไง So you must find out. เราจะต้องพยายามเคลียร์ชัดเจนเลยว่าความคาดหวังที่เขามอบให้เราทำงานนี้คืออะไร Because let me tell you a secret. อาจารย์จะบอกเคล็ดลับให้ Sometimes the people in the highest level of leadership บางครั้งคนที่เป็นผู้นำในระดับสูงนะครับในองค์การ think you can read their mind. มักจะคิดว่าเราสามารถเดาได้ว่าอาจารย์ต้องการแบบนู้นแบบนี้ They just assume you know. พวกเรารู้ใช่ไหมบางทีนะครับหัวหน้าเนี่ยที่ว่าลูกน้องเนี่ยคงจะรู้ใจเขา Because they're thinking of many other things. นะครับเพราะว่าคนเรามีอะไรต้องคิดเยอะแยะมากมาย And so sometimes you need to step up and say, listen, this is the responsibility you've given me. What are you actually expecting? ฉะนั้นเราเนี่ยข้อเนี้ยต้องไปถามหัวหน้าจริงๆว่าที่อาจารย์สั่งให้ผมทำวันนี้เนี่ยผมขอถามเคลียร์ๆหน่อยว่าอาจารย์ต้องการแบบนี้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 ใช่ไหมนะครับต้องกล้าที่จะถามเขา In the church, ในโบสถ์ pastor says, okay, I want you to be the leader of this small group. อาจารย์บอกสั่งเราว่าคุณไปเป็นหัวหน้านะครับเซลล์กลุ่มนี้ And you get excited เราก็เลยตื่นเต้นมาก and you go and lead the small group. เราก็เลยไปนำกลุ่มย่อยเลย And then all of a sudden, what am I supposed to do? แต่สักพักหนึ่งเรารู้สึกว่านี่เราทำถูกไหมทำถูกต้องไหม What is the expectation? เราก็เลยคิดว่าอาจารย์เขาสั่งเรามาเนี่ยคือเขาต้องการอะไรเขาคาดหวังอะไร So then you need to go back to the pastor. เราก็เลยกลับไปหาอาจารย์ใหม่ Pastor, อาจารย์ครับ you asked me to lead this small group. อาจารย์บอกผมนำกลุ่มย่อยกลุ่มเนี้ย So when you say lead small group, what are you expecting me to do with them? เมื่ออาจารย์บอกว่านำกลุ่มย่อยเนี่ยอาจารย์อยากจะเห็นอะไรนะครับเกิดขึ้นจากการนำเนี่ย What outcomes are you expecting? What is the result you're อา expecting? จารย์อยากจะเห็นผลลัพธ์ว่ามันจะต้องเกิดอะไรขึ้นจากการที่ผมต้องไปทำเนี่ย And then let the explanation come to you. ก็ให้หัวหน้าเราเขาบอกอย่างชัดเจนให้กับเราทราบ And then you can fulfill the หลัง responsibility. จากนั้นเราถึงจะสามารถทำอย่างที่นะครับคนที่ระดับสูงกว่าเราสั่งเราทำได้ Then be diligent. นั่นคือข้อที่สองนะความรู้สึกในการที่เราเป็นเจ้าเข้าเจ้าของก็คือว่าต้องเป็นคนที่ขยันขันแข็ง Show up with a bias for action. ต้องเป็นคนขยันขันแข็งจะไม่อธิบายมากนะข้อที่สามก็คือว่าShow up for a bias. It means you show up with the idea that you're definitely going to be in action. You're not just going to come and okay, let's see what happens. ก็คือเราจะต้องพร้อมนะครับที่จะลงไปนะครับอยู่ในงานแล้วก็พร้อมที่จะลงไปนะครับลุยนะครับในสิ่งต่างๆที่เกิดขึ้นด้วยเหมือนกัน Finish what you start.
แล้วก็นะครับอย่าเลิกกลางคันอย่าเลิกกลางคันทำให้แล้วเสร็จอย่าหนี Finish what you start. นะครับ เริ่มแล้วต้องทำให้เสร็จ บางคนเนี่ยบอกไปครับผมทำแบบนี้เลยอันนี้ไม่เอาทำให้เสร็จเวลาเล่นเนี่ยเขาเล่นครึ่งละ20 นาทีเล่นได้ถึง20 นาทีแพ้ก็ต้องเล่นให้จนจบไม่จะเดินออกนี่ไม่เอา อ่อน Finish what you start. อาจารย์บอกอีกครั้งหนึ่งนะครับพระพุทธเจ้าอย่าทิ้งและหนีไปอย่าเลิกกลางคันทำให้แล้วเสร็จแล้วถึงไป อ่อน อ่อน That's an important point. นี่สำคัญมากนะหลายคนเนี่ยครับขยันขันแข็งพูดจะเป็นไม่เป็นเหมาะถึงเวลาหนีไปแล้วอย่างนี้ใช้ไม่ได้ ของปลอม อ่อน อ่อน That's in Germany. อาจารย์เป็นคนเยอรมัน My dad said, "You're gonna start something, finish it." คนเยอรมันนี่ก็จริงจังนะครับนี่เขาถึงเจริญพ่ออาจารย์บอกว่าลูกเริ่มทำอะไรทำให้เสร็จอย่าเลิกกลางคันขี้แพ้ Don't go 75%. อย่าไปแค่ทำ75แล้วไม่เสร็จ Finish it. ทำให้เสร็จ Okay. Follow through consistently. อันนี้ก็คือนะครับดำเนินต่อไปนะครับอย่างต่อเนื่องให้มันมั่นคงคงเส้นคงวาไปเรื่อยๆนะครับไม่ใช่เดี๋ยวแผ่วเดี๋ยวหมอบแป๊บเดี๋ยวเป็นลมเดี๋ยวลุกขึ้นไปใหม่เงี้ยให้มั่นคงเข้าไว้อย่างนี้ดีกว่า Those who follow you will very quickly pick up on whether you follow through or not. ผู้ตามเราเนี่ยเขาจะเห็นได้เลยว่าเราเนี่ยจริงจังแค่ไหนมั่นคงแค่ไหนกับสิ่งที่เรากำลังจะไปเราจะดู You see, as a leader, you set the example for the group. ดังนั้นในฐานะที่เราเป็นผู้นำเนี่ยเราจึงเป็นแบบอย่างให้กับผู้ตามของเราอย่างยิ่ง And you cannot ask them to follow through unless you also follow through. เราไม่สามารถบอกให้คนอื่นเนี่ยทุ่มเทนะครับโอ้ไปนอกจากว่าเราเองซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยจะเป็นคนที่ทุ่มเทแล้วก็ดำเนินต่อไปอย่าง And make excellence the standard. แล้วก็อันข้อต่อไปก็คือว่านะครับรักษามาตรฐานนะครับที่ดีเยี่ยมไว้อย่าให้มันหล่นจากมาตรฐานรักษามาตรฐานไว้ Own your role. นี่ก็คือนะครับอย่ายอมรับความรับผิดชอบของเราเต็ม Next point. Admit mistakes. ๆก็ต่อไปนะครับรับผิดชอบความรับผิดชอบคือยอมรับความผิดพลาด So, in leadership, mistakes happen all the time. ในการนำนะครับมีความผิดพลาดเกิดขึ้นตลอดเวลา It's admitting mistakes actually will earn you respect. ดังนั้นเองการยอมรับความผิดพลาดอย่างเต็มเปี่ยมเนี่ยครับจะทำให้เราได้รับการยอมรับนับถือ Many people actually feel that if they admit mistakes, it undermines their credibility. มีหลายคนคิดผิดคิดอย่างนี้ว่าถ้าเราซึ่งเป็นผู้นำเนี่ยทำผิดแล้วก็ยอมรับผิดพลาดเนี่ยจะทำให้เราเสียเครดิตเขาจะไม่ยอมรับนับถือเรา They're afraid of exposing their weakness. ผู้นำหลายคนก็เลยไม่กล้าที่จะเปิดเผยความอ่อนแอของตัวเองให้คนผู้ลูกน้องหรือว่าผู้ตามทราบ But I think we know that people are not stupid. แต่อาจารย์คิดว่าเราทุกคนรู้ว่าคนเนี่ยไม่โง่ If you as a leader make a mistake, ถ้าเราเป็นผู้นำและเราเป็นคนทำอะไรที่มันผิดพลาดไป they know. ผู้ตามเราเขาไม่โง่นะครับเขารู้ So why cover it? ทำไมต้องปกปิดอย่าปกปิดเขารู้อยู่แล้ว The best thing to do when there's a mistake สิ่งที่ดีที่สุดที่เราควรทำเมื่อเราผิดพลาดไปแล้วเนี่ยก็คือ is deal with it. ก็คือจัดการกับความผิดพลาดนั้น You know, when you make a mistake, what people know it. พี่น้องครับเมื่อเราผิดพลาดเนี่ยคนเขารู้อะไรบ้าง
and they might be looking at you like this. เวลาผิดพลาดเนี่ยคนก็อาจจะมองเราแล้วบอกว่าฮะเป็นแบบนี้นะ So when they look like this, เมื่อเขามองทำหน้าแบบนี้ what are they looking for? เขากำลังมองหาอะไร What are they looking for? เขาทำหน้าแบบนี้เขากำลังทำอะไร What do they want? ใครจะรับผิดชอบใครจะรับผิดชอบ Who will be responsible They want an explanation. เขาต้องการคำอธิบาย They want an explanation. เขาต้องการคำอธิบายว่าทำไมมันเป็นแบบนี้ They know something's wrong, เขารู้ว่ามีบางสิ่งบางอย่างมันผิดพลาด and they're looking to you as a leader to explain เขา what's ก็ went จะม wrong. องหาเราที่เป็นผู้นำบอกว่ามันเกิดอะไรขึ้นช่วยอธิบายหน่อย So if you're going to respect the people as a servant leader, ถ้าเราอยากจะให้เกียรติแก่คนอื่นในฐานะที่เราเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้คนอื่น then give them an explanation. เราต้องอธิบายว่าเกิดอะไรขึ้นนะ Demonstrate empathy. In other words, you feel for them. They feel a little bit shaken. So you give an explanation. And if you can't give an explanation, then at least say, okay, there's been a mistake here. I'm not sure what happened, but I will let you know as soon as I can. ก็คือเมื่อมีความผิดพลาดเกิดขึ้นเนี่ยผู้นำต้องยินดีต้องรับเต็มๆและแสดงถึงความเข้าใจในสิ่งที่ผู้ตามเริ่มสงสัยไม่เข้าใจว่ามันเกิดอะไรขึ้น แล้วก็ต้องถ่อมใจลงเพียงพอนะครับที่จะพยายามอธิบายให้เขาทราบถ้ายังไม่สามารถอธิบายให้เขาทราบได้ต้องมีท่าทีต่อเขาบอกว่าเดี๋ยวผมจะหาคำตอบให้นะครับอันนี้คือต้องเข้าใจความรู้สึกเพราะเขาไปแล้วอะเขาเลิกไปแล้วไม่เป็นไงต่อเขาไม่ทำอะไรต่อเนี่ยไม่ได้ Don't make excuses. ก็ข้อต่อไปนะครับอย่าพยายามแก้ตัวเมื่อมีความผิดพลาดอย่าแก้ตัวอย่าแก้ตัว Like Saul. เหมือนซาอูล Saul actually admitted the mistake. He said, I have sinned. จริงๆแล้วซาอูลก็ยอมรับความผิดพลาดเหมือนกันเขาบอกว่าข้าพเจ้าได้ทำผิดพลาดไปทำบาปไป But then he spoiled it and he said, you know, the people, they made me do this. แต่ก็ไม่ยอมรับอย่างเต็มๆนะครับก็บอกว่าที่ต้องทำอย่างเงี้ยเพราะประชาชนเพราะคนนั้นเพราะคนนี้เนี่ยต้องแก้ตัว Don't make those kind of excuses. อย่าไปพยายามแก้ตัวใดๆทั้งสิ้นรับไปเลยเต็มๆ Give as clear explanation as you can. นะครับแล้วถ้าอธิบายได้อธิบายให้เขาเข้าใจว่าเพราะอะไรอย่างชัดเจนอย่าไปใส่ใครนะครับให้ตรงๆ And then look forward. หลังจากนั้นก็มองไปข้างหน้าลุยหน้าเดินต่อไป You know, there will be the negative people in the group. ก็อาจจะมีคนบางคนในกลุ่มที่เป็นพวกชอบอะไรก็ว่าหมดนะมันจะมีคนประเภทที่อยู่ในโลกนี้ซึ่งเขาเป็นคนบาป They will continue to look at this mistake. ไม่ว่าเราจะสารภาพแล้วหรือเราจะอะไรนะก็ยังมองว่าเราบาปอยู่เขาจะมองอย่างนั้นตลอดเวลา And they might even want another leader. หรืออาจจะบอกว่าเขาไม่อยากได้เราแล้วด้วยซ้ำไปนะครับเขาอยากจะมีผู้นำคนใหม่อย่างเงี้ยเขาก้าวข้ามสิ่งที่ผ่านมาแล้วไม่ได้ So what we need to do as leaders, we deal with the mistake, give the explanation, and move on. ดังนั้นผู้นำเนี่ยเวลามีความผิดพลาดทำยังไงยอมรับความผิดพลาดจัดการความผิดพลาดอธิบายให้คนเข้าใจเพราะสิ่งผ่านมามันแก้ไม่ได้สารภาพบาปทุกอย่างเสร็จแล้วหลังจากนั้นลุยต่อไปนะครับ Don't camp on the mistake. นะครับอย่าไปถูกติดแงกอยู่ตรงนั้นนะครับติดจับอยู่กับความผิดพลาดไปต่อไม่ได้ไม่เอา Admit it, ยอมรับมัน explain it, อธิบายให้คนเข้าใจ and move on. มันไม่ค่อยดังเดินต่อไปข้างหน้า Okay, เสียแล้ว the next point. ข้อต่อไป The best practices for accepting responsibility is to give praise. I missed one. ข้อต่อไป Yeah, practice. ข้อต่อไปคือฝึกนะครับฝึกให้ดีขึ้นเพื่อจะไม่ต้องผิดพลาด If you're not used to admitting mistakes, you need some practice. ถ้าเราไม่อยากจะผิดพลาดบ่อยๆก็ฝึกให้มันแคล่วคล่องจะได้ Because the natural thing is to do what Adam and Eve did. เพราะว่าวิธีทางธรรมชาติที่เราทำก็คือทำแบบที่อาดัมกับอีฟทำ
We're the children of Adam and Eve, right? นะครับแล้วก็เราเป็นมนุษย์เนี่ยมีความบาปอยู่เราไม่มีทางถูกต้อง 100% นะครับเราก็ต้องมีความผิดพลาดอยู่แล้วแหละแต่การฝึกเนี่ยจะทำให้เราผิดพลาดน้อย So practice, practice, practice. ดังนั้นจะฝึก Give praise. ข้อต่อไปข้อนู้นนะครับการยอมรับความรับผิดชอบก็คืออะไรครับรู้จักให้เกียรติยกย่องคนอื่น The people in your group, and most people, they crave recognition and validation. คนที่เรานำเนี่ยนะจะเป็นคนที่ชอบที่จะรับการยอมรับนับถือนะครับและยอมรับการที่เราให้เกียรติแก่เขานะครับแล้วก็สนับสนุนเขาคนต้องการแบบนี้ So if you have a success in your leadership, make sure you take time to honor those who have helped you in that success. ฉะนั้นในการนำเนี่ยเป็นหัวหน้าเนี่ยนะถ้าผลงานที่เกิดขึ้นมีความสำเร็จเกิดขึ้นต้องอย่าลืมใช้เวลากับผู้ที่มีส่วนร่วมทำให้งานทั้งหมดสำเร็จด้วยขอบคุณเขาให้เกียรติเขายอมรับนับถือนะครับให้ความสำคัญแก่เขา So earlier we talked about giving thanks as a servant leader. ก่อนหน้านี้เราพูดถึงว่าเราจะต้องรู้จักขอบคุณคนอื่นในนั้นที่เราเป็นผู้รับใช้แบบรับใช้คนอื่น So giving thanks is kind of along the way. คือการรู้จักขอบคุณคนอื่นเนี่ยควรจะมีการขอบคุณอยู่เรื่อยๆนะครับในตลอดเส้นทางที่เรานำเขาไป Giving praise is the time when you celebrate a major victory. แต่ว่า giving praise เนี่ยจะเป็นลักษณะที่ว่าเวลาเราเฉลิมฉลองเนี่ยนะครับความสำเร็จนะครับซึ่งอาจจะเป็นเหตุการณ์ครั้งหนึ่งก็อย่าลืมที่จะให้คนอื่นได้มีส่วนด้วยในการเฉลิมฉลองของเรา So like giving thanks, giving praise also means you have to invest the time. You have to take time to think about who are the people that deserve the praise and honor. อาจารย์บอกว่าการขอบคุณก็ดีการร่วมเชิญคนมาเฉลิมฉลองเนี่ยเป็นการที่เราต้องใช้เวลาคิดด้วยนะครับไม่ใช่ขอบคุณมากนะแล้วกลับไปเลยใช่ต้องมันเป็นละเอียดอ่อนต้องใช้เวลาคิดเพื่อจะทำให้การขอบคุณของเราเนี่ยมันมีคุณค่า Honor those to whom honor is due. That's a scriptural principle. หลักการของมันก็ว่าทรงให้เกียรติแก่ผู้ที่สมควรจะได้รับเกียรติ As I mentioned before, we as leaders don't look for honor. It might come to us as a bonus, but we must learn how to give it to the people. ก็อาจารย์บอกว่าในนั้นถ้าเป็นผู้นำเนี่ยอย่ามองหานะครับความชื่นชมหรือการยกย่องจากคนอื่นสิ่งเหล่านั้นจะมาหาเราโดยอัตโนมัติแต่เราเองเนี่ยต้องพยายามที่จะหาโอกาสที่จะชื่นชมคนอื่นนะครับแล้วก็ให้เกียรติคนอื่น We need to learn how to pay attention to the individual contributions of the team members. เราซึ่งเป็นผู้นำจะต้องพยายามหาโอกาสเป็นส่วนตัวในการที่จะนะครับให้เกียรติแก่คนแต่ละคนนะครับอย่างเฉพาะเจาะจง Be specific. แล้วก็เราจะต้องเป็นคนที่เจาะจงนะครับไม่ใช่ว่าจับชายทุกๆไปขอบคุณมากนะทุกคนแล้วก็กลับไปเลยแต่ต้องเน้นบางคนต้องคุยกับเขาเป็นพิเศษ I know some leaders who know how to give praise. ผมรู้จักผู้นำบางคนที่รู้ว่าจะนะครับให้เกียรติและยกย่องคนอื่นอย่างไร But they walk around and tell everybody, oh, you're doing a good job. Oh, you're doing a good job. Oh, you're doing a good job. บางคนจะทำแบบนี้ก็ขอบคุณมากนะรู้ทำได้ดีมากคุณทำได้ดีมากก็เดินไปเดินมา Pretty soon the people say, he's not sincere. บางคนก็บอกว่าก็ดีนะแต่ดูเหมื He อนว่า doesn't really mean it. ไม่จริงใจเท่าไหร่นะพูดเร็วมากเลยนะครับทำความดีเราทำแทบตายขอบคุณหน้าการก็หายไปเลย But when you say, as เมื่ a อเราบอกว่า leader, เรื่องเป็นผู้นำเราพูดอย่าง when you did this particular thing, เมื่อคุณทำหน้าที่นี้ I was impressed that you did a good job. คุณทำหน้าที่ได้ดีอย่างยอดเยี่ยมเลยผมประทับใจมากที่คุณทำได้อย่างดีเยี่ยม I like when you do this. That really helps us. ผมชอบมากเลยที่คุณทำแบบเนี้ยและสิ่งที่คุณทำเนี่ยมันช่วยทีมของเราได้อย่างมาก So when you get specific, ดังนั้นเมื่อเราขอบคุณแบบเฉพาะเจาะจงว่าขอบคุณอะไร then the person receiving the praise knows you are sincere. เข้าใจไหมไม่ใช่ว่าขอบคุณมากนะเนี่ยแต่พูดไปเลยให้ชัดๆว่าเขาทำอะไรให้และสิ่งนั้นมีผลอะไรยังไงต่อทีมต่อโบสถ์ต่ออะไรเนี่ยอันนั้นคือเจาะจงในการขอบคุณของเราต่อคนอื่น And we need to
as I mentioned, we need to pay attention. อย่างที่อาจารย์บอกว่าเราต้องให้ความสำคัญนะครับให้เวลาให้ความสำคัญ And genuinely recognize แล้วก็ชื่นชมคนอื่นเนี่ยอย่างออกมาจากใจจริงๆนะครับไม่ใช่พูดเสร็จๆไปไม่ใช่ because if it's insincere, it loses its value. เพราะว่าคำขอบคุณที่ปราศจากความจริงใจนั้นก็สูญเสียคุณค่าในตัวของมันเองไป So when you've succeeded as a team or as a group, spread the love. Let everyone feel that you've succeeded. ข้อต่อไปก็คือว่าเมื่อความสำเร็จเกิดขึ้นนะครับให้เราได้กระจายนะครับความสำเร็จนั้นคำขอบคุณนั้นความรักนั้นออกไปให้ทั่วๆนะกับทุกคนที่มีส่วนเกี่ยวข้อง Let the rewards go everywhere. ขอให้นะครับการรับรางวัลหรือว่าการรับความชื่นชมนั้นได้เกิดขึ้นในทุกที่ทุกแห่งสำหรับทุกคนที่ได้เกี่ยวข้อง King David was a good example of such a leader. กษัตริย์ดาวิดเป็นผู้นำที่ดีมากในเรื่องของการชื่นชมแล้วก็ให้เกียรติคนอื่น Remember when all of the wives and children and their property was taken away by the enemy? จำได้ไหมเมื่อมีคนมาปล้นใช่ไหมแล้วเอาลูกเอาผู้หญิงเอาเด็กเอาข้าวของนะครับไป And so David and his men went after them. ดาวิดกับทหารของเขาก็ไล่ตามเลยครับเพื่อจะไปเอาคนนั้นกลับคืน But some of the men got tired. แล้วก็ทหารของดาวิดบางคนก็เหนื่อยมาก And they stayed back with the baggage. นะครับแล้วก็อยู่รอเฝ้าสัมภาระอยู่ Some of the others went ahead and were able to win the victory, bring the captives back. ทหารที่แข็งแรงกว่าก็ลุยหน้าต่อไปในที่สุดก็นะครับจับเอาเฉลยผู้หญิงและเด็กที่คนกวาดต้อนไปนี่นะครับเอากลับมาได้ And they were also able to bring the loot back from the enemy. นะครับก็สามารถเอาสิ่งทั้งหลายทั้งปวงนะครับที่เขายึดไปนั้นกลับมาได้ And so when it came to divide up the wealth, นะครับก็ไปปล้นนะพอไปชนะแล้วก็ไปปล้นเอาข้าวของคนอื่นนะของศัตรูเนี่ยมาด้วยแล้วเมื่อถึงเวลาต้องแบ่ง the guys who went all the way with David said, well, this is ours. We'll just let them have their wives ก็ and children. ทหารบางคนที่ไปลุยข้างหน้านะครับแล้วก็กลับมาแล้วก็ได้ปล้นข้าวของคนนี้บอกว่าโอ้ข้าวของนี้เป็นของพวกเราไอ้คนที่มันไปไม่ไหวเนี่ยนั่งเฝ้าสัมภาระอยู่เนี่ยก็ให้มันเอาลูกเมียกลับไปอย่างเดียวพอละ But David said, no. แต่เดวิดว่าไม่ใช่ไม่ใช่ Even the ones who went into the battle and the ones who stayed back to guard the baggage, they will all get the same reward. ดาวิดบอกว่าไม่ได้นะครับเราทีมเดียวกันนะครับคนพวกคุณไปต่อสู้ลุยนะครับเลื่อนตรงยามออกแต่คนนี้เขาเฝ้าสัมภาระอยู่กลางทางนะครับพวกเราทุกคนเหมือนกันหมดทุกคนต้องได้รับรางวัลเหมือนกัน So David knew how to spread the love. นี่คือตัวอย่างว่าดาวิดรู้จักในการที่จะแบ่งปันความรักนะครับอย่างพูด Actually, King David, with the few errors and mistakes in his life, he was actually a very, very good leader, servant leader. ดาวิดเนี่ยนอกเสียจากนะครับความผิดพลาดบางประการความบาปที่เขาทำในชีวิตบางประการแล้วเนี่ยนอกจากนั้นแล้วดาวิดถือว่าเป็นผู้รับใช้แบบที่ดีมากนะครับในแบบที่รับใช้คนอื่นใจของดาวิดเนี่ยสุดยอดเลย Yeah. That's why Scripture says he is a man after God's heart. ดังนั้นนะครับเพราะปีถึงยังยกย่องดาวิดอยู่ว่าเขาเป็นคนที่มีหัวใจนะครับเดียวกันกับพระเจ้าเลยทีเดียว How not to be a leader is you look at Saul. ดังนั้นเมื่ออยากเป็นผู้นำเนี่ยดูดาวิดนะฮะแต่ถ้านะครับไม่อยากเป็นผู้นำก็ดูซาอูล His heart was not right. ใจดาวูลพระเจ้าเนี่ยไม่ได้ใจซาอูลเลยพระเจ้าได้ใจดาวิดแม้ดาวิดจะอ่อนแอเนี่ยก็กลับใจพระเจ้าได้ใจ I'm not saying David was perfect. อาจารย์ไม่ได้กำลังพูดว่าดาวิดเนี่ยสมบูรณ์แบบทุกประการ But for leadership qualities, he was, you can see he was a servant leader. แต่ว่าเมื่อเราพูดถึงในแง่ของคุณลักษณะของผู้นำที่ดียอดเยี่ยมดาวิดผ่านนะครับมาตรฐานนี้ได้ We'll take a few minutes. เราจะใช้เวลาสัก 2-3 นาที And maybe, get into your groups, I think. Get in your groups and just ask how this concept of accepting responsibility works in your context, in your... ก็เราจะไป
บ่งกลุ่ม5 กลุ่มนะครับเหมือนเมื่อวานวันนี้บางคนนั่งเปลี่ยนที่ก็เอากลุ่มใหม่5 คนคุยว่าไอเดียหรือว่าความแนวคิดเกี่ยวกับความกล้าที่จะรับผิดชอบเนี่ยมันมีผลอย่างไรนะมันสำคัญอย่างไรมันเกี่ยวข้องอย่างไรกับงานหน้าที่ความรับผิดชอบนะครับช่วยกันหนุนใจซึ่งกันและกันและให้ข้อคิดเชิญครับว่าเรากล้าหาญขนาดไหนทำไมเราถึงกล้าและไม่กล้าโอ้ขอโทษพี่ดิก็ไปท่านเดียวน้องก็ไม่เข้าผมนู้นก็ได้ไหนก็ได้มันนั่นแค่เช้าแบบคนเราก็บริบทที่คุณเป็นผู้นำคุณใช้ในทางดีอาจารย์บอกว่าตามเนี่ยเขารู้ชอบเขาคิดว่าถ้าเกิดเราได้ถูกต้องเราได้ใจเราถ้าได้การเสียถ้ารับสร้างความไว้ใจการยอมรับส่วนตัวเราได้มาก็ยังเที่ยงคืนที่บ้านกลับมาสลบเลย4 ทุ่มครึ่งมันจะเป็นคล้ายกับภาษาอังกฤษคำนึงแต่สุดเสียงความผิดพลาดเป็นการยุย่อมภาษาเองต้องทำให้คนอื่นเห็นภาพฟังสัมผัสที่อยู่ภายในคนอื่นเขาจะเห็นว่าพอย้อนเรื่องที่ลูกประเด็นรับพี่พ่อประเด็นพ่อแม่ก็ถามว่าในบริบทของคุณที่เป็นผู้นำไปใช้ประการก็คือลาออกเนี่ยมันโคตรนักฟุตบอลน่ะคือผมว่าแพ้ไม่ได้หรอกแต่ถ้าทำผิดทำอะไรกันเลยจะเรียกทำผิดอย่างนี้นักฟุตบอลเป็นแพ้คือเขาลาออกเป็นโบได้กับทีมเขาเสื่อมอะไรแบบนี้ถ้าไม่ลาออกเขาจะโดนแรกออกผมว่าไอ้พวกที่โค้ชลาออกนี่ผมว่ามันไม่ใช่แสดงว่าไม่ชอบเป็นการหนีก่อนที่เขาจะไล่ออกเขาเรียกว่าอะไรนะอะไรเริ่มแล้วไม่ทำให้เสร็จถ้าเขาไล่ออกได้เรื่องกันแต่ละรับต้องรับผิดชอบคือเขาไม่รับผิดชอบแต่เขาต้องรับผิดชอบเนี่ยเดี๋ยวก็ทำให้มันดูดีขึ้นนะตามหัวลาของจะเป็นรับผิดชอบจริงๆมันโดนข้อหาแล้วอย่าไปเป็นนักฟุตบอลนะอย่ามาเป็นเดิมการยุบย่องการขอบคุณหรือการยอมรับความดีผ่านโวยเราก็รู้บางเรื่องไม่ได้เลยเป็นไงเวลาผิดแล้วไปเองชอบแบบแต่คนอื่นเพราะผู้นำเราต้องยอมแล้วก็เราผิดพลาดตลอดเราไม่ยอมแล้วก็ต้องรับผิดชอบกับเจ้าเราเป็นผู้นำเราจะไปชี้กับเราอยู่กับเขาไม่ได้เลยเราไปจับผู้นำไม่ได้นี่คือสิ่งที่เราทำได้เรียกว่าเราในฐานะที่เป็นผู้นำเราจะยอมรับตัวเราไม่ใช่คนอื่นมาชี้เราโยนความที่เราเป็นเพียง
เราต้องรับผิดชอบก่อนที่เป็นสินค้ามาเราในแบบที่เจอว่าบางคนผู้นำไม่ได้รับผิดชอบมาร้องมารับผิดชอบเข้ามาแล้วอันนั้นคือที่ผ่านมาในอนาคตเราสร้างความว่าแล้วก็ยังมาตามไม่วางใจเลยไม่ได้แบบแต่ว่าก็ห้ามไม่ได้ถ้าแล้วว่าบางทีก็ต้องตามด้วยผู้มอบหมายก็ต้องตามแต่บางครั้งเราเองผู้มอบหมายอาจจะคิดว่าผู้มอบแล้วทำไมต้องไม่วางใจมาดูมาตามแต่ว่าการตามที่มองในสองอย่างแรงกระดับใจไม่ได้สั่งเองก็ในระดับของรับผิดชอบประเด็นที่ไม่เข้าใจกันแต่เราไม่รับผิดชอบไม่จุจีกับไม่ตามคิดไม่ออกเป็นงงไม่ค่ะไม่งงเรื่องอะไรอ่ะก็รับผิดชอบก็รับผิดไปเลยก็จบแล้วคนเราไม่ค่อยยอมรับผิดไงเรานี่มีนิสัยอาดัมนะเราก็ป้ายไปเรื่อยโทษสถานการณ์โทษคนอื่นโทษนู่นโทษนี่ถ้าเราอยากจะเป็นคนนั้นรับผิดชอบนะเราก็เริ่มที่จะรับผิดชอบก่อนยอมรับผิดฉันยอมรับว่าฉันผิดผมยอมรับผิดเต็มๆครับแต่อย่ามีแต่ไม่งั้นก็เหมือนซาอูลแต่ไม่เกี่ยวกับการอธิบายนะบางทีไม่ต้องอธิบายหรอกผิดก็คือผิดอธิบายนาทีหลังแต่ตอนนี้นั่นไปก่อนเพราะว่าพอเราอธิบายมันเหมือนกับข้อแก้ตัวไงมันจะกลายเป็นปัญหาเป็นด้วยแต่ต้องบอกว่าทีมงานของท่านนี่ไงมันจะกลายเป็นเหมือนซาอูลอยู่ดีคือคุณโอเคเป็นอย่างนี้เอาล่ะแล้วเดี๋ยวเราจะมาแก้ไขกันให้ดีเลยแต่ทีมงานต้องการทำอธิบายไงว่าทำไมถึงไม่ทำอาจารย์ก็บอกไงว่าต้องอธิบายถ้าอธิบายก็เนี่ยถ้าของหมออธิบายเราอธิบายแต่ถ้าตอนที่เราย้อนเราเรียนช่วงเนี่ยอย่าเพิ่งอธิบายด้วยมันคนละขั้นตอนนะผมก็จะเกิดว่าต้องให้ถามก่อนยังไงดีอธิบายอย่างเงี้ยเขาอธิบายถ้าเขาขอคำอธิบายเดี๋ยวเขาอยากจะทราบเพราะว่าพูดให้เขาฟังแต่ถ้านี้ก็คือว่าผิดก็คือผิดให้มันเคลียร์เลยถ้าสมมติว่าโอ้เขาถูกจับได้ว่าผิดแต่ยอมรับผิดแต่อย่างนี้เขาอ่านแก้ตัวแสดงว่าไม่รับผิดจริงเวลาคนมองปุ๊บเสร็จเขามองว่าเราไม่รับผิดจริงมันเป็นอย่างนี้ธรรมชาติอยู่แล้วพอเราอธิบายหน่อยนะเขาว่าเหมือนกับคนเนี่ยแค่มาสายเนี่ยไม่ต้องไปบอกว่ารถติดมากเลยเพราะไม่ตรงนี้ถ้าแบบมา
กิดอะไรขึ้นล่ะโอเคคือว่ารถมันติดไฟแดงมันไม่ปล่อยเลยกระบวนเสด็จมาหรืออะไรก็ว่าไปไม่ต้องมาบอกเขาตอนนี้ยอมรับว่าผิดครับผมมาถ่ายผมมาถ่ายถ้าไปพูดอย่างอื่นก่อนไม่งั้นข้อแก้ตัวไงปัญหาข้ออ้างทุกคนมองไงทั้งปีมาถูกโทษอย่างอื่นนะแล้วจริงๆแล้วมองว่าอย่างนี้ว่าคุณลำตัวมาเร็วกว่านี้ได้ตอนคุณมองอ่ะถ้าคุณมาถ่ายว่าคุณรถติดทำไมคุณไม่ออกมาเป็นขอทุกชั่วโมงกันเลยล่ะก็ยอมรับความผิดพลาดแล้วหาข้อแก้ไขไม่ใช่แก้ตัวก็คือถ้าเกิดเขาถามโอเคคราวหลังเดี๋ยวผมจะมาให้เร็วขึ้นเราชั่วโมงผ่านผ่านไม่ใช่แล้วเราเดี๋ยววันนี้คราวที่แล้วผมมาเนี่ยผมวันนี้ผมมาในติดมาทางหน้าปากซอยแม่งติดเลยติดเข้าซอยตรงนู้นเข้าเราอยู่ไม่ได้เซ็งเลยแบบไม่เราเราดีมากร่วมกับทางด่วนนี่ติดยาวจนถึงหน้าปากซอยแบบเซ็งเล็กๆผมก็เลยเอาเนี่ยพวกนี้มาให้เรากลับเข้ามาสู่ ขาเตรียมของสภาวะปกติอาจารย์อยากจะฟังจากพวกเราว่าคุยกันอย่างยาวนานไม่รู้อย่างสิ้นสุดเนี่ยได้อะไรบ้างนะครับ Who wants to go first? ใครอยากจะมาแบ่งปันก่อนว่าการกล้าที่จะยอมรับความรับผิดชอบของในฐานะเป็นผู้นำเนี่ยมันดีหรือไม่ดีมีผลยากหรือไม่ยากมีผลอย่างไรต่องานรับใช้ของเราอาจารย์เจี๊ยบมาพูดได้ไหมครับอาจารย์เจี๊ยบใครคิดว่าอาจารย์เจี๊ยบควรพูดตบมือหน่อยครับผมจะเอาไมค์ไปให้อาจารย์เจี๊ยบกลุ่มของเราเนี่ยอาจจะดิสคัสบอกว่าความสามารถในการยอมรับผิดของผู้นำเนี่ยแสดงถึงวุฒิภาวะผู้นำที่มีวุฒิภาวะและมีความมั่นคงข้างในเท่านั้นที่จะสามารถยอมรับความผิดพลาดได้แต่เราก็ความผิดพลาดบางอย่างที่เกิดขึ้นก็อาจจะเกิดขึ้นจากการที่ไม่มีการสื่อสารกันว่าผู้นำต้องการอะไรชัดเจนแล้วก็อาจจะเข้าใจไม่ตรงกันไม่พูดตามที่ว่าแบบนี้แต่ผู้นำคิดว่าทำแบบนี้ก็เลยอาจจะสื่อสารไม่ตรงกันนั้นเราก็คิดว่าเราจะต้องมีการสื่อสารภาพเมื่อสั่งงานแล้วมอบหมายงานแล้วต้องพูดชัดเจนว่าอะไรคือความต้องการของผู้นำแล้วผู้ตามก็ต้องถามว่าอาจารย์ต้องการอย่างนี้ใช่ไหมกินเลยแล้วก็โอ้โหกินทั้งเม็ดเลยเวลาแล้วก็สร้างความรู้สึกเป็นพวกเดียวกันนะว่าเวลาผิดก็ผิดด้วยกันเวลาสำเร็จก็สำเร็จด้วยกันไม่ทำให้ความรู้สึกว่าโดนตำหนิเมื่องานผิดพลาดก็หัวหน้าก็มาร่วมรับผิดและเมื่องานสำเร็จเกียรติหรือว่าคำชื่นชมก็ไปถึงลูกน้องด้วยนะความรู้สึกเป็นทีมเดียวกันก็จะทำให้งานไปได้ดีนะประมาณนี้เนาะขอบคุณมาก Very good. Thank you. Thank you for sharing. เพราะว่าอาจารย์เจี๊ยบพูดได้ดีมากเลยไม่มีที่ติด Anyone else? มีใครอยากจะพูดดีกว่าอาจารย์เจี๊ยบไหมครับอย่างนี้ก็ไม่ต้องพูดกันแล้วอย่างนี้ใครจะพูดล่ะเชิญครับผมพูดเล่นนะเชิญครับเพราะว่าไม่มีใครสมบูรณ์แบบเมื่อวานเสียไปแล้วนี่อาจารย์สาธิตมันก็ได้มั้งขอบคุณในการตอนซิดรอบดูไปเชิญครับด้านหลังมีไหมเชิญเอายุ้ยยุ้ยโอ้โหมุดเลยยิงด้านหลังน่าจะมีม่านนะ
มันร้อนด้วยแล้วก็สะท้อนแสง คนสอนแสบตาก็คือต้องยอมรับจริงๆยอมรับความผิดพลาดว่าอะไรจะเกิดขึ้นนะคะส่วนคำชมก็ยกให้คนอื่นนะการยอมรับความผิดพลาดแล้วก็มันจะมีประเด็นหนึ่งที่เราคุยกันก็คือมันจะมี2 ช้อยให้เลือกเมื่อเกิดความผิดพลาดแล้วเราจะต้องเลือกผลเสียหายที่เกิดกับคนรอบข้างน้อยที่สุดยกตัวอย่างของเคสของบีเนี่ยมันจะมีเรื่องของการที่เราเชิญพี่น้องมาร่วมประชุมด้วยกันแต่ตอนนี้มันไม่มีรถที่จะต้องเดินทางไปส่งพี่น้องต่างประเทศแล้วเราหัวหน้าจะต้องประชุมด้วยแล้วจะต้องไปส่งพี่น้องด้วยก็ต้องมีช้อยให้เลือกคือความผิดพลาดรถที่จะมารับไม่มาเกิดอะไรขึ้นก็คือเราจะต้องไปส่งเขาโดยตรงจริงๆจะต้องมีคนไปส่งแต่คนไปส่งไม่มีก็คือผลของการยอมรับในที่นี้คือเรายอมรับถึงความผิดพลาดที่ไม่มีรถที่จะส่งพี่น้องและเลือกผลที่น้อยที่สุดเสียหายน้อยที่สุดก็คือเราไปส่งพี่น้องก่อนแล้วค่อยมาเคลียร์กับผู้นำว่ามันเกิดอย่างนี้ก็ยอมรับแบบนี้ก็ยอมรับผิดในเรื่องตรงนี้Very good point. Very good point. ก็ดีครับขอบคุณมากก็อยากให้พวกเราพูดในลักษณะที่ว่าความรับผิดชอบเนี่ยมันยากหรือง่ายนะแต่ผมยืนก็ดีมากทำไมมันถึงยากมันถึงง่ายนะครับแล้วมันทำได้ไหมในสังคมไทยทำได้ง่ายขนาดไหนหรือไม่ง่ายขนาดไหนมีอีกไหมครับมีอีกไหมครับ If not, then we will go to the next point. ถ้าไม่มีเราก็จะไปหัวข้อหนึ่งนิดหนึ่งนะครับ So we talked about think others first, เราพูดถึงคิดถึงคนอื่นก่อน expecting the best, แต่คาดหวังสิ่งที่ดีเลิศ responding with courage, นะครับตอบสนองด้วยความกล้าหาญ accepting responsibility, ยอมรับนะครับความรับผิดชอบ and now the final point in this section, hungering for wisdom. นะครับตอนนี้ข้อ5นะครับข้อสุดท้ายสำหรับส่วนนี้เซสชันนี้ก็คือนะครับกระหายหาสติปัญญา Leaders hunger for wisdom. ผู้นำเนี่ยจะปรารถนาที่จะมีสติปัญญาเพิ่มขึ้น Leadership done well is very difficult. นะครับการนำที่ประสบความสำเร็จเนี่ยนะไม่ง่ายนะครับยากเหมือนกัน It requires a tremendous amount of wisdom. นะแล้วก็ผลงานที่ดีเลิศเนี่ยต้องอาศัยสติปัญญาอันล้ำเลิศด้วยเช่นเดียวกัน It informs our decisions. เพราะว่ามันจะมีผลต่อการตัดสินใจนะครับของเราทั้งหลาย As leaders, we have people decisions to make. นะครับสำหรับพวกเราที่เป็นผู้นำเนี่ยเรามีการตัดสินใจเกี่ยวข้องกับผู้คน We have strategy decisions to make. นะครับเราต้องตัดสินใจเกี่ยวกับยุทธวิธี We have financial decisions to เรา make. ต้องตัดสินใจเกี่ยวกับเรื่องการเงิน Now, there's a lot of things that we can learn about leadership skills in those areas. นะครับมีวิธีการมากมายหลายอย่างที่เราสามารถเรียนรู้เกี่ยวกับทักษะของการจัดการกับสิ่งที่กล่าวมานี้ But we won't talk about those things right now, but we want to talk about the character trait that makes us hunger for wisdom. เราจะไม่พูดถึงว่าเราจะจัดการกับเรื่องการเงินยังไงดีในตรงรายละเอียดไม่พูดแต่ตรงนี้อาจารย์จะพูดถึงคุณลักษณะภายในของเราเนี่ยว่านะเราจะเป็นคนที่นะครับมีสติปัญญาได้อย่างไร Servant leaders are leaders who always want to learn and they hunger for wisdom so they can do a better job at leading. ผู้นำแบบผู้รับใช้เนี่ยสิ่งดีอย่างหนึ่งของเขาก็คือว่าเขาจะเป็นคนที่ปรารถนาที่จะมีสติปัญญาเพิ่มขึ้นอยู่เสมอ For wisdom, they know that whether deciding on a person, strategy, or how to allocate a resource, a wise decision is the best decision.
For a leader, the way forward is often unclear. Rarely do they have all the ผู้นำ facts ก็ or จะ complete ไป insight ข้างห when น้า a เรื่ decision อย needs to be made. ๆนะครับ Often, a leader บาง must ครั้งสถาน choose การณ์ต่างๆไม่ priorities แน่นอน between นะครับ multiple good options. เราจะต้องฉลาดพอรู้ว่าอะไรควรทำก่อนอะไรควรทำหลังอะไรเป็นทางเลือก in challenging or uncertain circumstances. The good news is, wisdom can be forged over time. ตัดสินใจนะครับตลอดเวลา Intentionally จึง pursue. ต้องมีความเฉลียวฉลาด They มีสติ resist ปั the ญญา temptation to think they ever arrive, ต่อ recognizing that ต่อสู้กับการทดลอง has led นะครับ them ต่อ down. สู้กับความหยิ่งยโส The truly wise understand yesterday's answers rarely suffice for today's questions. ฉะนั้น Those who hunger for wisdom begin their pursuit by designing คนที่หิวกระหายหาสติปัญญานั้นนะครับก็จะมีการวางแผนที่ดีนะครับโดยการอ่านหนังสือมากมายนะครับเรียนรู้เกี่ยวกับเรียนรู้ทั้งหลายเดินทางไปเรียนรู้สิ่งต่างรอบโลกนะครับรู้จักที่จะเรียนรู้จากคนอื่นด้วย mentors to help them grow. They appreciate that other, more seasoned leaders have traveled the same path and can offer valuable ก็เรียนรู้จาก insights คนที่นะอยู่ในสาขาอาชีพเดียวกัน Wise leaders seek to learn daily. นะครับสุดท้ายแล้วก็คือเรียนรู้ทุกวันนะครับมีสิ่งใหม่ที่ต้องเรียนรู้ใหม่ทุกวันผู้นำที่อยู่ในสติปัญญาจะเป็นแบบนี้ Lifelong นะครับ learning. They continually มี fill their reservoir. กรอบความคิดนะครับที่ Wisdom ดี is available by choosing to design a plan, enlist mentors, and ส learn ติปัญญามีอยู่มากมาย position นะครับ yourself to grow. ถ้าเราปรารถนาจะเรียน Want รู้ to be a leader others want to follow. Then humbly admit you have more to learn. เพราะฉะนั้นเราจะต้องเรียนรู้มากขึ้น Remember, wise เพราะมีสิ่งมากมายที่จะต้องเรียนรู้นะครับการตัดสินใจที่ดีที่สุดนะครับก็คือการที่เราตัดสินใจด้วยสติปัญญานะครับได้ดีที่สุด Pursuing wisdom is something you never finish. การแสวงหาสติปัญญานั้นเป็นอะไรที่เราจะไม่มีวันนะครับมันไม่มีวันสิ้นสุด It's a never-ending quest. นะครับมันเป็นการแสวงหาที่ไม่มีวันสิ้นสุดนะครับสติปัญญาไม่มีใครที่บอกว่ารู้หมดแล้ว Now, in hungering for wisdom, you are not focusing on a specific outcome most of the time, but you are focusing on the pursuit. ก็คือการหิวกระหายหาสติปัญญาเนี่ยมันไม่ใช่เป็นการพยายามมองหาว่าผลลัพธ์ที่จะเกิดขึ้นเนี่ยมันคืออะไรแต่มันคือกระบวนการในระหว่างที่เราจะไปถึงตรงนั้นน่ะอันนี้คือการต้องการสติปัญญา You see, it's not like going to school where you focus on the day of towards the day of graduation. คือมันไม่เหมือนกับการเหมือนเราไปโรงเรียนนะครับพอเราไปโรงเรียนบางคนก็คิดถึงแต่วันที่เราจะจบ That has its place. We have our educational standards. ก็อันนั้นก็เป็นระบบการศึกษานะครับเป็นมาตรฐานของการเรียนหนังสือ And it's part of our quest for wisdom, but it's not the end of the quest. คืออาจารย์กำลังบอกว่าเรียนหนังสือเนี่ยมันทำให้เรามีความรู้แต่มันอาจจะไม่ได้เพิ่มพูนสติปัญญามากคนละเรื่องความรู้กับสติปัญญาคนละเรื่อง Servant leaders are humble enough to recognize that they will never finish learning. ก็ผู้รับใช้พระเจ้านะครับหรือผู้รับใช้แบบรับใช้คนอื่นเนี่ยจะเป็นคนที่ไม่เคยคิดตลอดเวลาว่าการเรียนนั้นไม่มีวันสิ้นสุดเราเรียนรู้สิ่งใหม่ๆได้เสมอ The man who invented the light bulb, now we have LED lights and those. ใครไม่เคยเห็นหน้าของโทมัสเอดิสันก็ดูนะครับเขาเป็นคนแบบนี้เขาเป็นผู้ที่คิดหลอดไฟนะครับไส้หลอดไฟที่ทำให้เกิดความสว่างขึ้นเป็นครั้งแรกของโลก Thomas Edison was famous for inventing the light bulb, the incandescent light bulb, but he also had 2,000 other inventions. โทมัสเอดิสันเนี่ยเป็นคนที่เป็นนักประดิษฐ์ที่เก่งมากของสหรัฐอเมริกานะครับเขาคิดไส้หลอดไฟขึ้นมาครั้งแรกของโลกนะแล้วก็คิดเป็นนักประดิษฐ์สิ่งนวัตกรรมอีกประมาณ 2,000 กว่าอย่างนะครับในชีวิตของเขา And he said, inspiration or invention is 99% perspiration and 1% inspiration. นักประดิษฐ์ที่ยิ่งใหญ่ของโลกเนี่ยได้มีคำคมกล่าวว่านะครับในการประดิษฐ์คิดค้นบางสิ่งบางอย่างขึ้นมาใหม่ๆนั่นนะครับ
99% นะครับต้องอาศัยนะครับหยาดเหงื่อและแรงงานนะครับแต่ 1% เท่านั้นที่อาศัยเขาเรียกว่าอาศัยความแรงบันดาลใจ It's mostly about hard work. ดังนั้นสิ่งที่เขาพูดก็คือว่าความสำเร็จเกิดขึ้นเรื่องจากการทุ่มเททำงานอย่างหนัก To learn how to be the leader, good leader, you need to go after the wisdom ดังนั้น that's required. การที่เราจะเป็นผู้นำแบบผู้รับใช้ได้ดีเนี่ยนะเราจำเป็นจะต้องทุ่มเทอย่างมากในการที่จะแสวงหาสติปัญญามาเข้ามาในชีวิตของเรา A great example of seeking wisdom comes to us from the book of Chronicles. ก็ตัวอย่างอีกอันหนึ่งของการหิวกระหายแสวงหาสติปัญญาก็มาจากหนังสือในพระคัมภีร์คือหนังสือพงศาวดาร Tells the story of Solomon. หนังสือพงศาวดารได้พูดถึงเรื่องราวของกษัตริย์ซาโลมอน Solomon made a great offering to the Lord. ซาโลมอนได้ถวายเครื่องบูชามากมายเหลือเกินนะครับให้กับพระเจ้า And the Lord appeared to him and asked him and told him, ask for whatever you want me to give you. พระเจ้าก็ทรงโปรดปรานเครื่องบูชาของซาโลมอนและได้ปรากฏพระองค์เองแก่ซาโลมอนและตรัสถามซาโลมอนว่าเจ้าปรารถนาให้เราทำอะไรให้กับเจ้า And Solomon said, give me wisdom and knowledge. ซาโลมอนก็ตอบข้อความที่บนจอนี้บอกว่าขอพระองค์ทรงประทานสติปัญญาและความรู้ให้กับข้าพเจ้า That I may lead this people. Who is able to govern this great people of yours? เพื่อข้าพระองค์จะสามารถนำประชากรเหล่านี้นะครับผู้ซึ่งนะครับใครจะสามารถนะครับนำประชากรที่ยิ่งใหญ่เหล่านี้ของพระองค์ได้ถ้าปราศจากสติปัญญา So who was Solomon thinking of when he asked for wisdom? ซาโลมอนคิดถึงใครเมื่อเขาทูลขอสติปัญญาจากพระเจ้าเขาคิดถึงใครคิดถึงใคร others Others. Yeah. the people The people. He was not trying to get wisdom for his own benefit. He wanted wisdom so he could govern the people of God. เช่นเราสังเกตว่านี่เป็นสิ่งที่ดีนะมุมมองก็คือว่าซาโลมอนไม่ได้ขอสติปัญญาเพื่อตัวเองแต่ซาโลมอนขอสติปัญญาเพื่อเขาจะนำประชากรของพระเจ้า Now God was quite impressed with this request. พระเจ้าจะไม่ค่อยประทับใจใครง่ายๆนะครับแต่พระเจ้าประทับใจซาโลมอนมากในสิ่งที่ซาโลมอนทูลขอจากพ And ระองค์ God said, since this is your heart's desire and you have not asked for wealth, possessions, honor, or for the death of your enemies or even a long life, you will get this plus all the other things. พระเจ้าทรงประทับใจซาโลมอนมากนะเวลานี้นะครับพระองค์ก็เลยบอกว่านะเมื่อเจ้าเนี่ยไม่ได้ทูลขอนะทรัพย์สินทรัพย์สริงคารทั้งปวงหรือขอให้ศัตรูของเจ้าจงพินาศสิ้นสูญไปหรือขอให้ตัวของเจ้ามีอายุยืนนานนะครับตลอดไปนานๆหลายปีเป็นหมื่นปีนั้นเราโปรดปรานเจ้ามากเราจะประทานสติปัญญาตามที่เจ้าทูลขอและสิ่งที่เจ้าไม่ได้ทูลขอนั้นจะเป็นนะครับของแถมให้กับชีวิตของเจ้า Okay, with that we will take a break. หลังจากที่ซาโลมอนได้สิ่งเหล่านั้นตามประสงค์ทุกอย่างแล้ว 15-minute พระ break เจ้า for ก็ coffee. ตรัสกับชั้นของเราว่าให้เราเบรก And we will come back at 11 o'clock. แล้วเราจะกลับมาอีกทีนะเวลา 11 นาฬิกาเชิญไปพักเบรกได้ที่ห้องอาหารของอะไรของเราเชิญครับ